จักรพรรดิโชกุนไดเมียวซามูไรใครเป็นใครในประวัติศาสตร์สวัสดีค่ะวิจากชาแนลพอยวิวค่ะแม่เห็นบรรยากาศญี่ปุ่นแบบนี้เนี่ยนะคะหลายคนนึกถึงประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นก็จะนึกถึงชื่อที่วิวพูดไปนี่แหละแต่ฟังไปหลายคนก็งงว่าเอ๊ะแล้วใครมันเป็นใครกันแน่จักรพรรดิเนี่ยเป็นผู้ปกครองประเทศแล้วทำไมถึงมีโชกุนที่ดูเหมือนจะปกครองประเทศเหมือนกันไดเมียวชื่อก็คุ้นๆเหมือนจะดังแต่ก็ดังไม่เท่าโชกุนแล้วเขาเป็นใครแล้วซามูไรล่ะที่เราเห็นกันเท่ๆเนี่ยเกี่ยวอะไรกับชื่อพวกนี้ดังนั้นวันนี้วิวก็เลยเก็บเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะแต่บอกเลยว่าจะไม่ได้เล่าประวัติศาสตร์ละเอียดนะแค่จะตอบให้ฟังคร่าวๆให้พอเห็นที่มาที่ไปของแต่ละตำแหน่งคร่าวๆให้เห็นที่มาที่ไปในประวัติศาสตร์ค่ะถ้าสมมติว่าอยากฟังละเอียดเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะทีละยุคทีละสมัยกันนะคะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยตำแหน่งแรกนะคะในบรรดาจักรพรรดิโชกุนไดเมียวซามูไรที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือตำแหน่งจักรพรรดิที่ชาวญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าเทนโนค่ะถ้าตามตำนานความเชื่อเนี่ยนะเกิดมาหลายร้อยปีก่อนคริสต์ศักราชอีกค่ะคือชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเชื่อว่าจักรพรรดิของเขาที่ปกครองต่อเนื่องกันมาในราชวงศ์ยามาโตะเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ของญี่ปุ่นนะคะที่เรียกว่าอามาเตรัสึนั่นเองค่ะซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้เทพเจ้าอามาเตรัสึกำลังโปรดวิวหนักมากเลยทุกคนดูความร้อนนั่นสิไม่เกี่ยวค่ะกลับมาต่อนะคะทีนี้เขาก็จะเชื่อว่าจักรพรรดิก็คือคนที่เป็นผู้ปกครองทั้งในแง่ของจิตวิญญาณแล้วก็ในแง่ของการเป็นนักรบผู้แข็งแกร่งค่ะชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขาเชื่อกันตามพงศาวดารโคจิกิแล้วก็นิฮงโชกิของเขาค่ะว่าจักรพรรดิองค์แรกของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเป็นจักรพรรดิที่ชื่อว่าจักรพรรดิจิมมุค่ะที่ขึ้นปกครองตั้งแต่660ปีก่อนคริสต์ศักราชนะคะทีนี้เราไม่รู้ว่าท่านเนี่ยมีตัวตนจริงหรือเปล่าเพราะว่าถึงแม้จะเป็นความเชื่อที่มีคนเชื่อกันเยอะมากๆแต่นักวิชาการหลายคนเนี่ยก็ไม่ได้ค้นพบหลักฐานอะไรที่ชี้ให้เห็นว่าจักรพรรดิพระองค์นี้มีตัวตนจริงค่ะแต่ทีนี้ถ้าพูดถึงในเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะนักประวัติศาสตร์ชาวญี่ปุ่นเขาไม่ได้เชื่อค่ะว่าจักรพรรดิเขาสืบเชื้อสายกันมานานขนาดนั้นนะเขาจะเชื่อว่าสืบเชื้อสายมาจากสักประมาณศตวรรษที่6ประมาณนี้นะคะอย่างที่เมื่อกี้วิวบอกนะคะว่าจักรพรรดิจิมมุเนี่ยไม่รู้ว่ามีตัวตนจริงอยู่ไหมแล้วก็ไม่ใช่แค่พระองค์เดียวนะคะที่ไม่แน่ใจว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีหลักฐานค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าไล่จักรพรรดิของญี่ปุ่นที่ตามพงศาวดารเนี่ยนะไป25องค์แรกหรือว่า32องค์แรกเนี่ยก็ยังเป็นคนที่นักประวัติศาสตร์เขาก็ยังถกเถียงกันอยู่ว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่านะคะคือแล้วแต่แหล่งนะคะบางแหล่งก็บอกว่า25พระองค์แรกเนี่ยไม่มีตัวจริงส่วนบางแหล่งก็จะบอกว่า32พระองค์แรกไม่มีตัวจริงค่ะส่วนจักรพรรดิองค์แรกในประวัติศาสตร์เลยนะที่มีตัวตนอยู่จริงก็คือจักรพรรดินีซุยโกะค่ะซึ่งเป็นจักรพรรดินีนะจ๊ะทุกคนเป็นผู้หญิงด้วยค่ะในสมัยก่อนเนี่ยพื้นที่บริเวณประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่ไม่มีคนอยู่นะแต่เขาจะมีคนอยู่เป็นชนกลุ่มน้อยต่างๆเป็นเผ่านั้นเผ่านี้แต่ละเผ่าเนี่ยก็จะมีการบูชาเทพเจ้าของตัวเองค่ะแต่ปรากฏว่าในช่วงจังหวะนึงเนี่ยเผ่าที่เป็นจะพัฒนามาเป็นราชวงศ์ยามาโตะแล้วก็บูชาเทพเจ้าอามาเตรัสึเนี่ยดันมีอำนาจมากกว่าเผ่าอื่นค่ะแล้วก็สามารถรวบแผ่นดินขึ้นมาได้รวบรวมขึ้นมาเป็นประเทศนะคะแล้วก็ยกให้เทพเจ้าอามาเตรัสึของตัวเองเนี่ยขึ้นเป็นเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะในขณะที่เผ่าอื่นๆก็จะถูกลดความสำคัญลงเทพเจ้าของเผ่าอื่นๆก็จะกลายมาเป็นเทพเจ้ารองลงไปนะคะทีนี้จักรพรรดิของญี่ปุ่นก็สืบเชื้อสายปกครองแบบนี้กันมาเรื่อยๆตามยุคตามสมัยต่างๆค่ะจนกระทั่งมาเกิดตำแหน่งที่2นะคะก็คือโชกุนกับซามูไรนะคะคือการที่จักรพรรดิปกครองแผ่นดินเนี่ยแน่นอนว่าทุกที่ก็ต้องมีนักรบค่ะญี่ปุ่นก็เช่นกันนะคะในช่วงประมาณศตวรรษที่6เนี่ยญี่ปุ่นเริ่มมีนักรบในสไตล์ขึ้นบนหลังม้าใส่ชุดเกราะใช้ดาบอะไรและแต่พวกนั้นเขายังไม่ใช่ซามูไรค่ะเขาเป็นแค่ต้นแบบที่จะพัฒนากลายมาเป็นซามูไรของญี่ปุ่นนะคะซึ่งชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเรียกนักรบว่าบูชิค่ะคือเป็นการเรียกนักรบรวมๆหมายถึงนักรบที่ขี่ม้าแล้วก็ใส่เกราะนะคะซามูไรเป็นหนึ่งในประเภทของบูชิค่ะเพราะว่าคำว่าซามูไรเนี่ยมาจากคำว่าซาบุระอุแปลว่ารับใช้นะคะแล้วถามว่ารับใช้อะไรอันนี้ต้องเล่าย้อนไปไกลเลยทุกคนคือต้องเล่าย้อนไปว่าในช่วงสมัยหนึ่งเนี่ยชาวญี่ปุ่นเขารับอิทธิพลจากจีนค่อนข้างเยอะคือรับผ่านเกาหลีบ้างรับผ่านแบบจีนโดยตรงบ้างนะคะพอรับอิทธิพลจีนเข้ามาเนี่ยเขาจะได้มาหลายอย่างมากเลยอย่างแรกที่ได้ก็คือศาสนาพุทธนะคะและเขาก็จะได้ลัทธิขงจื้อมาได้ความเชื่อแบบขงจื้อว่าแบบฉันต้องทำตัวอย่างนั้นอย่างนี้รวมถึงได้วิธีการปกครองแบบจีนค่ะว่าฉันจะต้องตั้งเมืองหลวงแบบนั้นแบบนี้ถ้าเราไปดูเมืองนาระซึ่งเป็นเมืองหลวงของญี่ปุ่นรวมถึงเมืองเฮอันหรือว่าที่พัฒนามาเป็นเมืองเกียวโตปัจจุบันนี้จะเห็นว่าลักษณะการวางเมืองเนี่ยเหมือนกับเมืองโบราณของจีนเลยนะคะแล้วลักษณะการปกครองก็ได้มาเหมือนกันเริ่มมีการตั้งราชสำนักจริงจังขึ้นมีขุนนางฝ่ายซ้ายขุนนางฝ่ายขวาที่สำคัญที่สุดเลยคือการที่รับอิทธิพลจีนมาเยอะๆแบบนี้มันทำให้ญี่ปุ่นเกิดการปฏิรูปหลายอย่างมากอย่างที่บอกไปแต่ในการปฏิรูปเหล่านั้นมันจะมีการปฏิรูปครั้งใหญ่ที่ชื่อว่าการปฏิรูปไทกะนะคะสาระสำคัญของการปฏิรูปไทกะมีหลายอย่างค่ะแต่อย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการจัดแบ่งที่ดินนะคะคือ
คือที่ผ่านมาวิวไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นแบบไหนเขาอาจจะมีเจ้าของที่ดินหรืออะไรก็ตามแต่ว่าพอมีการปฏิรูปไทกะขึ้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงการปกครองที่ดินของญี่ปุ่นค่ะให้เป็นลักษณะว่าที่ดินทั้งหมดของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นของราชสำนักส่วนกลางแล้วราชสำนักส่วนกลางจะจัดแบ่งที่ดินให้เท่าๆกันให้กับเกษตรกรเนี่ยเอาไปทำนาทำนู่นทำนี่ทำการเกษตรค่ะซึ่งพอมันมีการปฏิรูปที่ดินแบบนี้มีการต้องจัดแบ่งที่ดินแบบนี้แน่นอนว่าเขาก็จะต้องทำสัมมโนประชากรใช่ไหมคะคือเขาจะแบ่งที่ดินให้ทุกคนได้ยังไงถ้าไม่มีการสำรวจว่าฉันมีประชากรเท่าไหร่บ้านนี้มีเท่าไหร่หมู่บ้านนั้นมีเท่าไหร่และการทำสัมมโนประชากรกับการแบ่งที่ดินนี่แหละค่ะก็ทำให้มันเกิดการรวบอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางนะคะดังนั้นราชสำนักก็เลยเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นมาในช่วงยุคสมัยหนึ่งค่ะทีนี้แปลว่ารายได้หลักของราชสำนักเฮอันเนี่ยนะคะมันก็มาจากการทำการเกษตรของพวกเกษตรกรเหล่านี้นี่แหละและเขาก็ต้องส่งคนจากส่วนกลางเนี่ยออกไปปกครองนะคะเก็บภาษีจากตรงนั้นเก็บผลผลิตจากตรงนี้ส่งมาที่ส่วนกลางค่ะประเด็นก็คือมันไม่ใช่ทุกคนในเกาะญี่ปุ่นเนี่ยที่แฮปปี้กับราชสำนักส่วนกลางนะคะโดยเฉพาะนะคะในภูมิภาคโทโฮกุหรือว่าทางตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่นค่ะมันจะมีชนกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่าเอมิชินะคะหรือว่าเอโซะค่ะคนกลุ่มนี้เขาจะเกี่ยวข้องกับพวกชนพื้นเมืองพวกแบบไอนุที่อยู่ทางฮอกไกโดทุกคนใครเคยไปเที่ยวฮอกไกโดจะเจอที่เขาพาเราไปเที่ยวหมู่บ้านไอนุนะคะทีนี้คนกลุ่มพวกนี้เขาก็แบบไม่ได้ยอมรับการปกครองของราชสำนักส่วนกลางขนาดนั้นไงดังนั้นพอมันมีการส่งคนจากส่วนกลางไปปกครองแถวนั้นมันก็มีปัญหากันนะคะแล้วถามว่าส่วนกลางส่งใครไปเขาก็ต้องส่งพวกแบบตระกูลดังตระกูลร่ำรวยไปไงดังนั้นถามว่ามีความสามารถในการแบบปกป้องตัวเองไหมตระกูลเหล่านี้ไม่ได้มีขนาดนั้นนะคะมันก็เลยทำให้ต้องมีการจ้างนักรบท้องถิ่นหรือว่านักรบจากที่อื่นๆมาเพื่อรับใช้แล้วก็ปกป้องตัวเองค่ะซึ่งคนกลุ่มนี้นี่แหละก็คือต้นกำเนิดของซามูไรนะคะเพราะอย่างที่บอกเลยซามูไรแปลว่ารับใช้เจ้านายค่ะก็คือรับใช้พวกตระกูลโด่งดังพวกนี้นี่แหละและตำแหน่งถัดไปนะคะที่เกิดขึ้นมาแทบจะใกล้ๆกับเวลาของซามูไรเลยก็คือเกิดในช่วงยุคเฮอันเหมือนกันเนี่ยก็คือตำแหน่งโชกุนค่ะการเกิดของตำแหน่งโชกุนเนี่ยนะคะคล้ายกันมากเกิดที่ภูมิภาคโทโฮกุเหมือนกันเกิดที่ชนกลุ่มน้อยกลุ่มเดียวกันเลยคือพอชนกลุ่มน้อยมันเริ่มอาละวาดเยอะๆเข้ามันเริ่มกระทบมาถึงราชสำนักส่วนกลางค่ะราชสำนักรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะสูญเสียรายได้แบบนี้ไม่ได้นะฉันจะต้องจัดการอะไรสักอย่างกับมันแล้วดังนั้นนะคะเขาก็เลยจำเป็นจะต้องมีการตั้งตำแหน่งแม่ทัพตำแหน่งหนึ่งเพื่อที่จะส่งไปปราบไอ้พวกคนที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่นหรือทางโทโฮกุค่ะเขาจะตั้งชื่อตำแหน่งนี้ว่าเซไตโชกุนนะคะเซนี่นะคะแปลว่าปราบค่ะอิแปลว่าคนเถื่อนไตหรือว่าไดเนี่ยนะคะแปลว่าใหญ่ค่ะส่วนโชเนี่ยแปลว่าแม่ทัพและกุนแปลว่ากองทัพค่ะแปลรวมๆก็คือแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่แห่งกองทัพผู้ปราบคนเถื่อนอะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าเราจะเรียกย่อตำแหน่งนี้ว่าตำแหน่งโชกุนนะคะและโชกุนคนแรกของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเอาแบบที่เขาบันทึกเนี่ยนะก็คือโอโตโมโนโอโตโมโรค่ะเขาอ่ะก็เหมือนแบบไปปราบได้สำเร็จอะไรอย่างนี้นะคะทีเนี้ยพอมันมีปัญหาทีจักรพรรดิก็จะส่งเหมือนแม่ทัพไปทีก็จะตั้งโชกุนขึ้นมาทีปัญหาก็คือในสมัยเฮอันเนี่ยมันเป็นสมัยที่ญี่ปุ่นค่อนข้างจะเกรียงไกรระดับหนึ่งดังนั้นเนี่ยนะคะจักรพรรดิก็เหมือนแบบบางช่วงก็ชิลบางช่วงก็อะไรดังนั้นก็ไม่ได้แสดงความที่เป็นแม่ทัพหรือเป็นนักรบขนาดนั้นประกอบกับบางทีเนี่ยราชสำนักก็อ่อนแอค่ะทำให้พวกขุนนางเนี่ยเหมือนมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะขุนนางตระกูลใหญ่บางตระกูลค่ะก็จะเริ่มใช้วิธีต่างๆในการครอบงำจักรพรรดิเช่นบางช่วงจักรพรรดิสืบทอดกันแล้วจักรพรรดิเด็กต้องมีการตั้งผู้สำเร็จราชการแทนตระกูลใหญ่ก็แบบฉันจะเป็นคนตั้งอะไรอย่างนี้หรือบางทีตระกูลใหญ่ก็ใช้วิธีส่งลูกสาวตัวเองเนี่ยไปแต่งงานกับจักรพรรดินะคะพอมีลูกออกมานี่ไงก็เป็นหลานของตระกูลใหญ่ด้วยก็แปลว่าราชทายาทเนี่ยกำลังจะขึ้นมาเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่แต่ก็ต้องดูแลตระกูลใหญ่ไปด้วยเพราะว่าก็ถือว่าเป็นแบบว่าเป็นตาของตัวเองอย่างเงี้ยจะไม่ดูแลได้ยังไงใช่ไหมคะซึ่งขุนนางเนี่ยก็เรื่องอำนาจมากจริงๆนะคะจนกระทั่งถึงขนาดมีการแก้กฎหมายในบางครั้งเลยเพื่อแบบเอื้อให้ขุนนางอย่างเช่นที่ผ่านมาหลายๆคนอาจจะต้องจ่ายภาษีที่ดินอะไรเงี้ยก็มีการยกเว้นให้กับโชเองหรือว่าคฤหาสน์ขนาดใหญ่ของขุนนางนะคะว่าไม่ต้องเสียภาษีดังนั้นคฤหาสน์เหล่านี้ก็เหมือนแบบสะสมอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงขั้นว่าในช่วงศตวรรษที่11เนี่ยโชเองแต่ละโชเองหรือว่าคฤหาสน์ขุนนางแต่ละที่เนี่ยเริ่มสะสมกองกำลังของตัวเองค่ะมีแบบว่าซามูไรในสังกัดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วพอแต่ละคนเริ่มใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันก็เริ่มมีปัญหาเกิดขึ้นค่ะเช่นในบางช่วงเนี่ยตระกูลนี้ก็พยายามจะครอบงำจักรพรรดิแต่อีกตระกูลนึงบอกว่าไม่ได้ฉันต้องครอบงำแทนแต่ละตระกูลบางทีก็มีการตีกันเหมือนกันบางทีจักรพรรดิเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบตระกูลนี้ครอบงำฉันมากเกินไปแทนที่จะสามารถแบบจัดการเองได้มีกองกำลังของตัวเองจักรพรรดิก็ไม่มีนะคะก็ต้องไปเรียกอีกตระกูลนึงเนี่ยบอกว่าเฮ้ยตระกูล A มันใหญ่เกินไปแล้วตระกูล B ไปตีหน่อยพอ B ตี A ให้สำเร็จ B ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกดังนั้นนี่ก็คือเป็นปัญหา
แบบว่าปวดหัวมากๆของจักรพรรดิยุคนั้นค่ะสุดท้ายนะคะมันก็เลยกลายเป็นความนัวค่ะแบบขุนนางตีกันเองว่าเฮ้ยลูกหลานของตระกูลฉันจะได้ขึ้นลูกหลานของตระกูลเธอต่างหากจะได้ขึ้นอย่างเงี้ยตีกันไปตีกันมาอย่างนี้นะคะและในที่สุดนะคะในปี 1192 เนี่ยมันก็เกิดความแบบพีคขั้นสุดของการที่ขุนนางยึดอำนาจเมื่อมิยาโมโตะโนโยริโตโมะเนี่ยนะคะขึ้นเป็นโชกุนค่ะแต่คราวนี้มันไม่เหมือนเดิมและที่ผ่านมาขึ้นเป็นโชกุนปุ๊บเดี๋ยวผ่านมาจักรพรรดิก็ไปตั้งคนใหม่ใช่ไหมคะคราวนี้มิยาโมโตะโนโยริโตโมะเนี่ยบอกว่าไม่ค่ะต่อไปนี้เนี่ยนะตระกูลมิยาโมโตะจะเป็นคนตั้งโชกุนเองตามกฎหมายอาจจะส่งไปให้จักรพรรดิแต่งตั้งแหละแต่ว่าคนต่อไปที่จะเป็นเนี่ยเดี๋ยวฉันเลือกเองละและที่สำคัญนะคะตระกูลมิยาโมโตะไปตั้งเมืองใหม่เมืองนึงค่ะชื่อว่าคามากุระนะคะขึ้นมาเป็นเหมือนศูนย์กลางการปกครองในฐานะรัฐบาลทหารเพราะว่าโชกุนคือตำแหน่งแม่ทัพใช่ปะแม่ทัพแทนที่จะไปรบอย่างเดียวกลายมาเป็นปกครองและเขาก็ตั้งรัฐบาลของตัวเองนะคะที่ชื่อว่าบากุฟุค่ะคือคำว่าบากุฟุเนี่ยแปลว่าค่ายรัฐบาลนะคะเป็นคำเปรียบเปรยค่ะมาจากค่ายทหารเพื่อบอกว่ารัฐบาลคณะนี้เป็นรัฐบาลทหารนะจ๊ะพอตั้งขึ้นมาปุ๊บทีนี้แหละมันก็กลายเป็นว่าจักรพรรดิเนี่ยกลายเป็นจักรพรรดิด้านจิตวิญญาณอย่างเดียวก็คุยกับเทพเจ้าคุยกับอามาเตระสึไปสิในขณะที่การปกครองการดูแลประเทศต่างๆเดี๋ยวรัฐบาลของโชกุนจัดการให้เองค่ะและนี่แหละค่ะก็คือสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนงงว่าใครกันแน่เป็นผู้ปกครองประเทศโชกุนหรือจักรพรรดิคือถ้าตามตำแหน่งต้องเป็นจักรพรรดิโชกุนเป็นแค่แม่ทัพแต่ว่ามันก็มีช่วงเวลาในประวัติศาสตร์แล้วก็มีปัจจัยที่ทำให้โชกุนเนี่ยขึ้นมาปกครองแทนจักรพรรดินะคะส่วนตำแหน่งถัดๆไปที่มันเกิดขึ้นอย่างไดเมียวเนี่ยก็เกิดขึ้นเพราะว่าในช่วงสมัยที่โชกุนขึ้นมาปกครองประเทศเขาก็มีการจัดระเบียบการปกครองของตัวเองค่ะซึ่งมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับฟีโดลิซึมของทางยุโรปนะคะคือมีการแบ่งศักดินาสวามิภักดิ์คือการที่ฉันแบ่งที่ดินตรงนี้ให้เธอปกครองนะเธอเป็นเจ้าเมืองแต่เธอต้องขึ้นตรงต่อฉันเวลาฉันมีปัญหาอะไรเธอต้องมาช่วยฉันนะทีเนี้ยเหล่าเจ้าเมืองพวกนี้นะคะเขาก็จะเรียกว่าไดเมียวค่ะก็คือคนที่เป็นรองจากโชกุนลงมานะคะเป็นใหญ่แต่ว่าไม่ได้เป็นใหญ่ขนาดโชกุนค่ะและในปราสาทของโชกุนปราสาทของไดเมียวพวกนี้เขาก็จะเลี้ยงซามูไรเอาไว้ดูแลเอาไว้รับใช้ตัวเองนะคะซึ่งพอมันมีระบอบการปกครองจริงจังแบบนี้เนี่ยนะคะอำนาจของฝั่งโชกุนและไดเมียวมากขึ้นเนี่ยอำนาจของซามูไรมันก็เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะจากเดิมที่ซามูไรก็เป็นเหมือนแบบนักรบรับจ้างมันก็เริ่มมีกฎเกณฑ์เริ่มมีอะไรของตัวเองเริ่มมีวิถีของซามูไรเช่นวิถีปูชิโดนะคะที่ปูชิแปลว่านักรบใช่ป่ะปูชิโดแปลว่าทางของนักรบนะแล้วซามูไรก็จะต้องเริ่มมีการเขียนกลอนมีการรู้ปรัชญามีนู่นมีนี่เริ่มเป็นชนชั้นสูงขึ้นมานะคะมันก็จะมีวิวัฒนาการประมาณนี้แหละค่ะแล้วระบอบการปกครองแบบโชกุนเนี่ยนะคะหรือว่าที่เขาเรียกว่าโชกุเนตเนี่ยก็อยู่แบบนี้มานานเลยค่ะหลายร้อยปีมีทั้งโชกุนตระกูลมินาโมโตะแล้วก็มีตระกูลอื่นๆที่เหมือนไดเมียวเนี่ยขึ้นมาแล้วบอกว่าแกฉันจะล้มแกแล้วฉันจะขึ้นเป็นโชกุนแทนก็มีเปลี่ยนตระกูลอะไรเหมือนกันนะคะจนกระทั่งไปถึงช่วงยุคแบบว่าการปฏิวัติเมจิในสมัยจักรพรรดิเมจิเลยอำนาจถึงจะกลับไปอยู่กับจักรพรรดิญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่วันนี้วิวขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะคะเพราะว่าวิวเคยเล่าเรื่องความแบบดราม่าในหมู่โชกุนไปแล้วตอนที่เล่าเรื่องเซนโงคุนะคะที่เป็นสงครามซามูไรค่ะไปฟังละเอียดตรงนั้นดีกว่าบอกเลยว่าแซ่บมากนะคะแต่ใดๆก็ตามวันนี้เราก็น่าจะพอเก็ตกันแล้วแหละว่าแต่ละตำแหน่งมันเป็นใครมายังไงแล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันในโอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะอยากบอกทุกคนว่าตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบคนดังระดับโลกมากเลยอะอยู่ไทยยังคนทักไม่เยอะขนาดนี้เลยทุกคนคือนานาชาติทุกชาติมองดิฉันหมดเลยค่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดิฉันทำอะไรแปลกเพราะปกติอยู่ก็ปราสาทก็ใส่ชุดเข้ากับปราสาทไงไม่เห็นมีอะไรเลย You look very nice. Thank you. Speak Thai. รู้ตัวแล้วค่ะคือถึงขั้นที่ร้านเช่าชุดขอถ่ายรูปเขาบอกว่าไม่เคยมีใครเช่าอะไรเบอร์นี้ ลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ